เมื่อ2 คืนที่แล้วเนี่ย ผมดูภาพยนตร์อันหนึ่งแล้วมันกอบกู้ศรัทธาผมกลับมาพี่บวง F1 เออ เรื่องนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะ พ่อแม่พี่น้อง F1 นี้ต้องดูนะ หนังดีมากนะทำโคตรดีเลยคือ ผมก็เห็นรีวิวเมืองนอกบางกลุ่มเล็กๆน้อยๆก็ออกมาด่านะ ออกมาบอกว่าคนที่เขาเป็นแฟน F1 นะเขาไม่พอใจนะดีเทลมันไม่ได้ แต่ว่า ตัวผมเองผมไม่ได้เป็นแฟน F1 ไงผมดูเรื่องภาพยนตร์ F1 ของแบรดพิตต์เนี่ยผมก็ดูในฐานะของเสพภาพยนตร์ไม่ได้เอาแบบว่าเอาตัวกีฬาเป็นหลัก แต่ผมบอกเลยพี่บวง F1 ของแบรดพิตต์อันนี้นะ น่าจะเป็นท็อปเบสภาพยนตร์ของปีนี้เลยพี่บวงไอ้เหี้ยดีมาก ได้ฮันซิมเมอร์มาทำเพลงประกอบด้วยแล้วก็มีโดจาแคทอะไรเข้ามาแจมอะไรเงี้ยคือแม่งน่าจะได้คะแนนหลอดเต็มเกือบทุกมุมไม่ว่าจะเป็นการลำดับเนื้อเรื่องผู้กำกับที่ทำท็อปกันมาก่อนแล้วก็มีแบรดพิตต์เข้ามาช่วยเป็นเหมือนโคไดเรคเตอร์ด้วยคนเขียนบทการปั้นตัวละครแอคชั่นของกีฬาแล้วก็การทำให้มันจบเป็นเนื้อเรื่องที่มันมีขึ้นต้นเรื่องมีส่วนจบที่มันดูแล้วมันได้ความแบบฮีลใจอ่ะมันดูแล้วมันเฮี้ยมันฮึกเหิมมันติดอยู่ในหัวเราภาพยนตร์ที่มันสร้างแล้วแบบคลาสสิกแบบเนี้ยไอ้เชี่ยไม่ได้เห็นมานานแล้วส่วนใหญ่จะเป็นหนังสมัยก่อนที่เราเคยแบบคุยกันหนังที่เราชอบอ่ะแต่ว่าผมว่า F1 อ่ะทำได้ครบจบลูปเลยอันในมุมมองเฉพาะของมุมมองของการดูภาพยนตร์นะผมอยากมาแนะนำโดยเฉพาะคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เจนใหม่ๆที่เวลานี้กำลังเรียกว่าเบิร์นเอาท์กำลังวิ่งตามความฝันแล้วรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับการแข่งขันบนโลกใบนี้นะมันมีสคริปต์ที่มันดีมากมันให้กำลังใจมันให้แง่คิดที่ดีแล้วก็2 ชั่วโมงกว่าเกือบครึ่งเนี่ยพี่บวงคือมึงไม่ละสายตาเลยพูดง่ายๆคือแม่งเพลินมากแม่งดีมากถ้าผมเป็นคุณครูนะเชี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ต้องสั่งให้นักเรียนแม่งไปดูทุกคนเชี่ยหนังแม่งดีจัดอันนี้มากอบกู้ความรู้สึกของผมรู้สึกว่า F1 แม่งดีสุดๆผมไม่รู้ว่าทางบ้านคิดยังไงนะแต่ว่าผมชอบมากนะพอจะคุยเรื่อง F1 เนี่ยมันจะไปเชื่อมกับอีกประเด็นหนึ่งที่คนทางบ้านเขามาทักทายพูดคุยกับผมในอาทิตย์นี้กับคำว่า gamification พี่บวงเคยได้ยินคำนี้ไหม gamification คือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้เป็นเกมเหรอการที่คนรุ่นใหม่เติบโตมากับยุคเกมมากๆแล้วเกมมันไม่ได้เป็นแค่งานอดิเรกแล้วแต่มันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นวิถีชีวิตมันเป็นแนวคิดอะไรบางอย่างมันเลยทำให้มีเด็กเจนหลังๆเนี่ยใช้ชีวิตโดยการใช้แนวคิดแบบเกมเอามุมมองแบบเกมเนี่ยเข้ามาปรับใช้กับการเรียนกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยพวกผมเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมก็เคยได้ยินมาบ้างนะส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเคยเอาหลักตรงนี้เนี่ยมาใช้ในชีวิตตัวเองแล้วในมุมผมมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ผมเรียกว่าพอจะแชร์ได้ในมุมตัวเองเพราะว่าเด็กจำนวนมากสมัยนี้เริ่มใช้เทคนิคนี้เยอะขึ้นแล้วมันเป็นการใช้เทคนิคมุมมองแบบเกมเอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ยแบบว่าอาจจะไม่เห็นข้อเสียมากเพราะว่ามันไม่ได้เป็นทฤษฎีของยุครุ่นพี่เราหรือพ่อแม่เราไงเขานึกไม่ออกมันมีเฉพาะไอ้เหี้ย Gen Y ที่อยู่แบบว่าระหว่างกลางเนี่ยมันถึงพอจะลิงก์ได้ในมุมมองพี่บ่งมีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมกับ gamification ผมคิดว่าการมองหลายๆอย่างในชีวิตให้เป็นเกมเนี่ยอย่างที่บิ๊กบอกมันคงจะมีข้อดีข้อเสียอะไรแบบนี้อยู่แล้วล่ะผมว่าถ้าเป็นข้อเสียที่ผมแบบเอาแบบ top of the head เลยนะแบบว่าพอได้ฟังเรื่องนี้แล้วพอจะนึกออกได้คงจะเป็นเรื่องการที่จุดประสงค์ของเกมกับจุดประสงค์ของชีวิตจริงมันไม่ตรงกันเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยใช้วิธีที่ว่าเราจะแบบมองทุกอย่างในชีวิตจริงให้เป็นเกมเพื่อที่จะทำให้ความเข้าใจหรือว่าการแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยมันทำให้เขาคลิกในหัวได้นะมันก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเขาแต่สุดท้ายมันอาจจะทำให้ผลที่ได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องการจริงๆเวลามึงมองอะไรเป็นเกมเนี่ยเกมมันต้องมีจุดมุ่งหมายชัดเจนใช่ปะล่ะเกมมันจะมีตัวกำหนดไงว่าแบบเกมนี้เราจะชนะจะแพ้กันยังไงเราจะวัดกันยังไงแต่ว่าในชีวิตจริงมันไม่มีใครมานั่งกำหนดมึงเกิดมามันไม่มีใครมานั่งบอกคือแน่นอนว่ามันอาจจะมีแบบว่าโซเชียลนอร์มมันอาจจะมีมุมมองของสังคมว่าชีวิตของคนที่แบบชนะในชีวิตเนี่ยแบบคนที่ประสบความสำเร็จเป็นยังไงมีเงินเยอะมีบ้านแพงๆมีรถหรูๆขับมีครอบครัวที่ดีอะไรแบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่จุดประสงค์จริงๆที่แบบว่าเป็นกฎเป็นเกณฑ์กำหนดว่าถ้ามึงได้แบบนี้แล้วมึงทำเควสเสร็จหรือมึงชนะนึกออกใช่ปะใช่แต่พอเป็นเกมเนี่ยมันในมุมหนึ่งคือการมองทุกอย่างให้เป็นเกมก็คือ
แล้ว objective ของเกมคืออะไรแบบนั้นน่ะมันอาจจะทำให้บางทีเนี่ยมึงหลุดออกจากความเป็นจริงได้มึง detach กับความเป็นจริงไปถ้าสมมุติว่ามึงแบบจะโฟกัสแค่ให้ทุกอย่างเป็นเกมอะนะแต่ก็ไม่ได้จะหมายความว่ามึงใช้วิธีนี้แล้วมันจะไม่มีประโยชน์เลยใช่ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆแบบตัวอย่างผมเนี้ยผมเป็นคนหนึ่งที่เริ่มเรียนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตอนแรกๆเป็นคนไม่เรียนหนังสือแล้วพอในช่วงที่มาเป็นเด็กเรียนดีเนี่ยผมเคยเล่าไว้ว่าเพราะผมมองมันเป็นการแข่งขันแบบเกมคือกูอยากจะชนะกูอยากจะได้แต้มคะแนนสูงสุดกูอยากจะแบบว่า perfect score นึกภาพออกไหมคือเราเล่นเกมเราไม่อยากเป็นผู้แพ้ซึ่งมันก็ทำให้ผมพอจะเรียกไกลๆแบบปลอมๆได้ว่าประสบความสำเร็จทางการเรียนเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยการที่ผมได้เหรียญทองตอนเรียนมหาลัยเนี่ยเพราะว่าผมใช้เทคนิคนี้ของการมองมันเป็นเกมการที่เราอยากจะบีทมันอยากจะเอาชนะมันได้ความสนุกสนานความใส่ใจความจริงจังกับการที่ผมจะพยายามหาเทคนิคในการที่ว่าทุกวิชาเนี่ยกูต้องคะแนนเต็มหลอดพี่บวงมันเป็นเหมือนกับมันไม่ได้เป็นมุมมองที่คนสมัยก่อนมีไงนึกภาพออกไหมเรามองที่คะแนนเป็นหลักแล้วมันช่วยให้ผมได้คะแนนเยอะผมพยายามทำความเข้าใจว่าการจะได้เกรด A ในแต่ละวิชาเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างคือเราแตกแยกย่อยเราเอนจิเนียร์เราไม่ได้มองว่าการเรียนรู้มันคือการทำความเข้าใจหรือสั่งสมประสบการณ์ที่จะเอาไปใช้จริงในอนาคตแต่เป็นมองว่าได้ A ใช่ไหมคะแนนต้องเกิน 80% แล้วคะแนน 100% เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยงานส่วนนี้ประกอบไปด้วยสอบแล้วก็จะเอามานั่งคำนวณเลยว่าการที่เราจะได้คะแนนเกิน 80% เนี่ยทุกพาร์ทเราต้องแคร็กยังไงให้มันได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคนึงที่มันเวิร์กในการสร้างเกรดแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเอามาแชร์คือข้อเสียมากกว่าข้อดีเราพูดไปแล้วว่ามันอาจจะเป็นแรงจูงใจหรือเป็นเหตุผลให้คนสามารถเรียนได้แต่อย่างที่พี่บ่วงพูดไปนะเรื่องแรกๆคือเอาข้อเสียนะข้อเสียของ gamification เราไม่โฟกัสไปที่เนื้อหาและความรู้ที่แท้จริงที่จะเอาไปใช้เรามองเป็นเกมอย่างกูเงี้ยกูจะเวลาไปเรียนเนี่ยนอกจากต้องพยายามจดพยายามทำความเข้าใจกับเนื้อหาใช่ไหมกูจะพยายามศึกษาตัวอาจารย์ด้วยพี่บุ๋มคือกูละเอียดมากกูจะศึกษาว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยมีแนวคิดมีแนวทางยังไงแล้วจะออกข้อสอบประมาณไหนคือเหมือนกับว่าเราเอาจิตวิทยาเข้ามาจับแล้วก็พยายามจะเดาทางว่าอาจารย์คนนี้ชอบพูดประเด็นนี้ซ้ำๆเรื่องนี้กูจะโน้ตดาวไว้เพราะว่ากูจะทำการเกรงไงแต่ว่าไอ้เรื่องความเข้าใจของบทเรียนของวิชาเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกูไม่สนกูสนแค่ว่ากูจะต้องเดาทางทำยังไงให้ได้คะแนนที่สุดเดาทางข้อสอบให้ได้อะไรประมาณนี้ซึ่งข้อเสียที่มันตามมาก็คือว่าพอเราจบมาจริงๆต่อให้คะแนนของเราในห้องมันจะสูงนะแต่ว่าพอเราเอามาใช้จริงเนี่ยเรากลับสู้เพื่อนที่คะแนนน้อยกว่าเราไม่ได้เพราะว่าเพื่อนที่มันได้คะแนนน้อยกว่าเราอ่ะมันไม่ได้เอาพลังงานของมันตอนเรียนไปใส่เรื่องของคะแนนแต่ว่ามันพยายามทำความเข้าใจแล้วลิงก์ว่าไอ้เหี้ยกูจบออกไปนะกูจะเอาวิชานี้ไปใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์ได้1 2 3 4เรื่องนี้ผมเห็นเลยว่าเรื่องนี้ผมพลาดแล้วมันก็เป็นข้อเสียที่ถ้าน้องๆเอาแนวคิดของ gamification มาใช้ในการเรียนในการสอบในการทำงานเนี่ยมันใช้ได้แต่มันต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยมากขึ้นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาตกหลุมว่าแบบไอ้เหี้ยมึงมองเป็นเกมแล้วมึงก็มองเฉพาะหน้ากระดานเกมอย่างเดียวแต่ว่าภาพรวมภาพกว้างของชีวิตมันไม่เห็นอันนี้ข้อแรกอันที่สองที่พี่บ่งพูดหลุดวัตถุประสงค์ของการเรียนที่แท้จริงเราไม่มีเป้าเราไม่รู้ว่าสรุปแล้วเรียนไปเพื่ออะไรเพราะว่าคนที่มันเป็น gamification กรณีอย่างผมเนี่ยเราไปโฟกัสที่คะแนนแล้วมันอาจจะบางทีทำให้เกิดการเปรียบเทียบทำให้เกิดการเครียดทำให้เกิดการผิดหวังน้อยใจที่มันไม่จำเป็นต่อการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองเลยอย่างกรณีที่เด็กไม่ได้คะแนนตามที่ต้องการได้18 เต็ม 20แล้วไปกระทืบไปต่อยอาจารย์จนเป็นเต้าหู้พี่บวงผมว่ามันอาจจะมีแนวคิดคล้ายๆกันว่าคะแนนมันสำคัญมากแล้วเราลืมไปว่าที่เราเข้ามาโรงเรียนเนี่ยเรามาเอาความรู้นะเว้ยไอ้จุดประสงค์หลักของการเรียนรู้มันหายไปอันนี้คือเรื่องที่2เรื่องที่3คนที่มี EQ ต่ำจะเกิดภาวะเครียดจัดได้มากถ้าเกิดว่าคุณมองมันเป็นเกมก็คือเหมือนกับว่าคุณไม่มีวุฒิภาวะมากพอซึ่งเด็กส่วนใหญ่มันไม่มีวุฒิภาวะไงนึกออกไหม in general แล้วพอมึงเอาทฤษฎีแบบนี้มาปรับใช้ในชีวิตเนี่ยบางทีมึงรับความผิดหวังที่มันไม่เป็นไปตามคาดได้แล้วไอ้เหี้ยเด็กบางทีมันพอมึงไม่มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์นะจากที่มึงเป็นคนที่เรียนดีมึงมีศักยภาพที่จะเรียนนะ
พอมึงผิดหวังนิดหน่อยมึงจีมึงเลิกเล่นเลยแล้วมึงก็แบบไอสัตว์กูไม่เรียนละมันก็มีคนประเภทนี้ที่ไอเชี่ยมันเหมือนกับข้อ1ข้อ2ก็คือว่ามึงหลุดสโคปหลุดโฟกัสว่าจุดประสงค์ของการเรียนมันเอาไปทำไปเพื่ออะไรการเสียคะแนนเล็กๆน้อยๆหรือเกรด A ลบมันไม่ได้มีความสลักสำคัญเมื่อเวลามึงโตมาแล้วหรือว่ามึงใช้เวลาในชีวิตจริงอันเนี้ยเป็นบทเรียนที่ใหญ่โตนะพี่บวงสำหรับผมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอกูใช้เทคนิคนี้ตอนเรียนเราคว้าชัยชนะระยะสั้นแต่เราทิ้งเป้าหมายระยะกลางระยะยาวที่เราจะมาใช้ทีหลังแล้วข้อสุดท้ายอันนี้จะเชื่อมกับ F1 ที่ผมจะพูดคือประเด็นที่ผมได้มาจากภาพยนตร์เรื่อง F1 เพราะว่าคนจำนวนมากเป็นคนที่มีความมุมานะสูงมีการแข่งขันในชีวิตสูงแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวตนอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองฝันเอาไว้สร้างโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ทำดนตรีทำอะไรอย่างเงี้ยหลายๆมันมีเยอะมากแต่ว่าพอทำไปถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกสู้กับคนจำนวนมากไม่ได้ซึ่งผมว่า1พาร์ทที่ทิ้งท้ายเอาไว้ของภาพยนตร์ F1 มันสอนเรื่องนี้ได้ดีเรื่องเกี่ยวกับการเป็นผู้ชนะในชีวิตพอมึงเป็นเด็กๆเนี่ยมึงอาจจะ value ว่ามึงต้องเป็นเบอร์1หรือเป็นเบอร์ต้นๆมึงทำแคสเกมต้องมีคนตามเยอะหรือที่เมื่อก่อนตอนที่พี่บวงเริ่มทำใหม่ๆพี่บวงเคยมานั่งคุยกับผมประเด็นนี้จำได้ไหมพี่บวงบนรถนานแล้วอะเรื่องกับว่าไอ้เชี่ยพอมึงอยู่ในอุตสาหกรรมมึงมีการเปรียบเทียบแล้วบางทีมันเกิดความเครียดเว้ยอะไรอย่างเงี้ยภาพยนตร์ F1 มันตอกย้ำความคิดตรงนี้ว่าผู้ชนะที่แท้จริงในเกมระยะยาวอ่ะมันไม่ใช่คนที่เป็นที่1หรอกผู้ชนะที่แท้จริงคือคนที่have fun เป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่สนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่ว่าเป้าหมายหรือโกของคุณในชีวิตมันจะคืออะไรแต่คนที่ชนะจริงๆแล้วคือมึงทำแล้วมึงสนุกไหมถ้ามึงสนุกมึงคือผู้ชนะอันเนี้ยผมว่ามันเป็นแนวคิดที่คนที่เติบโตมาแล้วเคยประสบช่วงปัญหาที่แบบมึงกำลัง struggle มึงกำลัง burn out มึงกำลังเปรียบเทียบเนี่ยแล้วผ่านมาได้มันจะมาจบที่ตรงนี้หมดว่าแล้วสุดท้ายมึงทำสิ่งนี้มึง enjoy ไหมมึง have fun ไหมถ้ามึง have fun มันก็จบมันก็แค่นั้นเองไอเรื่องตำแหน่งหรือว่าเงินหรือว่าเงินรางวัลอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีค่าในระยะยาวแล้วคนจำนวนมากหรือคนที่เพิ่งเติบโตมาก็จะไม่ให้ค่าเรื่องนี้สักเท่าไหร่แล้วสำหรับผู้ชายอย่างเราเรียกว่าไม่ทั้งหมดแล้วกันผมไม่พูดเหมารวมแต่ in general most of men ผมคิดว่า most of men นะผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ได้สนุกไปกับการเป็นผู้ชนะสักทีเดียวผมว่าความสนุกของผู้ชายที่แท้จริงคือการที่มึงได้เล่นกับเพื่อนสนิทเพื่อนที่มึงไว้ใจไม่ว่ามึงจะชนะการแข่งขันอันนั้นอันนี้หรือไม่การที่มึงได้เล่นกับเพื่อนมึงได้สนุกจริงๆแม่งคือผู้ชนะที่แท้จริงอันนี้คือสำหรับผมเอามาแชร์